ครับคือแบบตู้ราคาเราไม่ไหวเพราะว่าตอนนี้บิตคอยมันได้เออจะซื้อเสร็จผมมันไม่ไหวเลยมันเกินผมกินไอก็พอละไม่ได้โคด้าโมพร้อมกันเดี๋ยวปรับมิเตอร์เรชโอสว่างขึ้นที่ดำด้านเฟรมไปดูวิดีโอมามันชื่อว่าสายที่แบบเป็นตัวอาร์ตอ่ะก็คือแบบศิลปะการต่อสู้อ่ะไอ้เหี้ยโอ้โหนี่ตามมาเลยเป็นดูเป็นนั่งแต่ว่าไอ้หัวไอ้เรื่องจะเสือคือโคตรตาม
Thank you.